สวัสดีครับผมวัสดุทิปส์วันนี้เราจะมาต่อจากทิปที่แล้วกันด้วยเรื่องของเคลียร์พาร์ทของกันพาของเราอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาลองทำชิ้นใสที่ใสอยู่แล้วให้ใสขึ้นไปอีกดูซิว่ามันจะทำได้ไหมครับ โดยผมจะใช้วิธีการขัดผิวพลาสติกแล้วก็การพ่นเคลียร์เงามาช่วยด้วยครับทิปที่แล้วเนี่ยเราใช้ผ้าใสสีขาวเนาะคราวนี้เราจะลองมาเปลี่ยนกันเป็นสีน้ำเงินบ้างเป็นสีน้ำเงินของชิ้นส่วนของ RX124 TR6 Hazen Tale to Raw เนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากการขัดกันก่อนเลยดีกว่าครับโดยผมจะใช้ฟองน้ำตัวนี้ครับเราอาจจะตัดแบ่งฟองน้ำขัดเนี่ยออกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆสักหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าฟองน้ำก้อนใหญ่เนี่ยมันจะอาจจะขัดบนผิวพลาสติกที่มันเป็นพื้นที่ผิวเล็กๆแล้วก็เป็นซอกหรือเป็นแบบมุมยากหน่อยนะครับจะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของพลาสติกใสก็ตามครับจะพบว่าตรงผิวด้านบนเนี่ยมันก็ยังมีรอยอยู่เนาะการขัดด้านเนี่ยจะมีข้อดีก็คือมันจะช่วยลบริ้วรอยเล็กๆน้อยๆบนพลาสติกได้นะครับการขัดก็จะเริ่มจากการขัดด้านก่อนเลยครับเราก็เริ่มขัดไปเบาๆเนาะจนริ้วรอยต่างๆหายไปแล้วก็ชิ้นส่วนของผิวพลาสติกใสเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าด้านทั่วกันทั้งผิวนะครับหลังจากนั้นเราก็ลงด้านที่เป็นขัดมันขัดเงาครับลงตามเนาะขัดใจเย็นๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวพอเราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำความสะอาดเช็ดผิวให้เรียบร้อยเนาะเราจะลองมาดูกันว่าผลที่ได้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยจะพบว่าผิวที่ขัดกับยังไม่ขัดมันแตกต่างกันยังไงครับหลังจากที่เราขัดเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าเป็นไงครับมันดูใสปิ๊งเลยเนาะเงาที่สะท้อนบนผิวพลาสติกเนี่ยจะเห็นตัวที่เป็นก้านร่มของไฟค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเห็นไหมครับทุกๆชิ้นเลยที่มีการขัดผิวแล้วเนาะนี่ค่อนข้างจะชัดเห็นก้านค่อนข้างจะชัดเนาะเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับก่อนขัดดูว่าลักษณะจะเป็นยังไงครับนี่ฮะจะสังเกตเห็นว่าแสงที่สะท้อนเนี่ยเป็นลักษณะของเป็นสีขาวเนาะด้านฟุ้งกระจายครับคือมันจะมองไม่เห็นก้านของร่มหลอดไฟเลยครับดังนั้นเนี่ยการขัดเนี่ยก็สรุปได้เลยนะเบื้องต้นคือว่ามันจะช่วยทำให้ชิ้นส่วนพลาสติกใสหรือเคลียร์พาร์ทของเราเนี่ยใสขึ้นกว่าเดิมนี่ตอนนี้ผมมีชิ้นส่วนประมาณ4ชิ้นเนาะผมก็จะแบ่งออกมาเป็นชิ้นหนึ่งก็คือผมขัดแต่ไม่ได้พ่นเคลียร์ส่วนชิ้นที่2ผมจะพ่นเคลียร์เงาเฉพาะส่วนด้านนอกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ชิ้นที่3ผมจะพ่นเฉพาะด้านในอย่างเดียวแล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมจะทำการพ่นเคลียร์เงาทั้ง2ด้านเลยหรืออาจจะเรียกว่าด้านนอกแล้วก็ด้านในของชิ้นใสก็ได้ส่วนชิ้นนี้ผมก็จะเก็บไว้ที่นี่ยังไม่ได้ไว้พ่นมาลองเปรียบเทียบกันว่าก่อนและหลังพ่นมันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างทำการพ่นด้วยตัวเคลียร์เงาเนาะเป็นกลอสก่อนนี้ครับมิสเตอร์คัลเลอร์ไปกันสำหรับการพ่นเคลียร์เงาเนี่ยผมใช้วิธีการพ่นโดยพ่นออกจากตัวกระป๋องสเปรย์โดยตรงเลยครับเพราะว่าผมเองไม่มีแอร์บรัชในการใช้เนาะ ส่วนใครสงสัยเลยอยากทราบว่าผมใช้วิธีการพ่นแบบไหนสำหรับเคลียร์กระป๋องแล้วเนี่ยก็สามารถคลิกดูได้ครับบนมุมขวาจอของท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเป็นการสาธิตการพ่นแบบที่ผมเรียกว่าซูเปอร์กลอสครับเรามาดูชิ้นแรกก่อนเลยครับอันนี้ผมเลือกชิ้นที่เป็นพ่นทั้ง2ด้านนะครับคือด้านนอกและก็ด้านในของชิ้นใสเนาะเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงคือผมจะบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยมันพ่นออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเวลาผมพ่นแล้วเนี่ยมันจะเห็นบริเวณตรงนี้ไหมครับมันเป็นลักษณะของมันเคลียร์มันเยิ้มอะครับอาจจะเป็นว่ากรณีที่1ก็คือช่วงนี้ผมพ่นในช่วงที่มันมีพายุโนรูนี่แหละ
ผมเองใจร้อนไปหน่อยผมพ่นทางด้านหน้าเนี่ยครับคือพ่นละไม่รอให้มันแห้งก่อนผมพลิกด้านหลังแล้วก็พ่นเลยดังนั้นไอ้ส่วนด้านหลังที่พ่นเนี่ยมันก็อาจจะกระเด็นไปโดนด้านหน้าเนาะละอองต่างๆเนี่ยไปถึงข้างหน้าหรือฝั่งข้างแล้วมันก็ไหลเยิ้มไหลย้อยลงมาอันเนี้ยก็ถือว่าการทดลองผมเนี่ยไม่สำเร็จเลยล่ะอันนี้แต่ใจผมนะถึงแม้ว่ามันจะออกมาได้แบบใสปิ้งก็ตามเนี่ยผมจะไม่เลือกวิธีนี้อยู่ดีเพราะว่าการที่จะต้องพ่นทั้งสองข้างด้านนอกและด้านในเนี่ยมันทำให้เคลียร์กระป๋องของเราเนี่ยค่อนข้างจะเปลืองมากครับดังนั้นผมเอาออกไปก่อนเลยวิธีนี้เนาะเราเน้น low cost เอาให้ถูกไว้ก่อนครับชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่ผมพ่นเคลียร์เงาไว้เฉพาะด้านในเนาะเนี่ยครับมันก็จะมีความเงาในส่วนของข้างในอยู่แล้วเพราะว่ามันเงาเนื่องจากเคลียร์เนาะส่วนด้านนอกเนี่ยมันเงาเนื่องจากการขัดมันก็จะเงาทั้งสองด้านเลยนะครับชิ้นต่อมาเป็นชิ้นที่ผมพ่นเคลียร์เฉพาะด้านนอกอย่างเดียวคือด้านนอกมันเงาเพราะการขัดแล้วเราก็พ่นเคลียร์ทับไปให้มันเงามากขึ้นจะเห็นว่าการสะท้อนแสงหรือการเรียกว่าความใสของมันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเนาะด้านบนแต่พอด้านในด้านล่างเนี่ยมันก็แทบจะไม่ค่อยมีความใสเท่าไหร่ลองมาเทียบกันดูนะครับเนี่ยครับเนาะถ้าเกิดเราเอามาเปรียบเทียบกับชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ขัดเนาะแล้วไม่ได้พ่นเงาอันเนี้ยเห็นว่าคราวนี้เริ่มจะชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันไม่เสียเปล่าแน่นอนความแตกต่างมันเยอะมากเนาะคราวนี้เนี่ยผมจะลองมาเปรียบเทียบความใสเนาะเราไม่ได้เอาความเงาที่มันสะท้อนละเราจะมาดูความใสนี่ดูว่าความใสเนี่ยมันต่างกันจริงหรือเปล่าชิ้นนี้ก็คือชิ้นที่ผมไม่ได้พ่นเคลียร์เนาะแล้วก็ไม่ได้ขัดด้วยเราจะลองมาเปรียบเทียบกับชิ้นที่ผมพ่นเคลียร์ด้านนอกอย่างเดียวว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างเดี๋ยวจะดูส่วนที่เป็นตัวหนังสือครับถ้ามองไม่ชัดให้สังเกตที่ขอบหนังสือก็ได้ว่ามันต่างกันพอสมควรเลยเนี่ยครับเห็นว่าด้านขวาเนี่ยเป็นชิ้นที่เราพ่นเคลียร์เงาเฉพาะด้านบนตรงขอบตัวหนังสือแล้วก็ความคมชัดของตัวหนังสือค่อนข้างจะชัดเจนกว่าชัดเจนเลยเนาะคราวนี้ลองเปลี่ยนเอาชิ้นที่ไม่ได้ขัดไม่ได้พ่นเคลียร์ออกมาเปลี่ยนเป็นชิ้นที่เราพ่นเคลียร์เฉพาะด้านในกันบ้างเนาะมาเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไงคือความรู้สึกพอมองผ่านมอนิเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เนาะมันต่างกันน้อยมากเลยครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าด้านซ้ายครับคือด้านที่พ่นเคลียร์ไว้ในชิ้นส่วนของแผ่นของชิ้นใสข้างในครับชิ้นที่พ่นไว้ข้างในมันมีความรู้สึกว่าขอบตัวอักษรเนี่ยมันจะคมกว่านิดหน่อยเองมันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่คือถ้ามองเผินๆนี่ไม่ต่างเลยต้องดูแบบชัดๆครับใกล้ๆเลยมันจะเห็นว่ามันต่างกันนี่ครับต่างกันเล็กน้อยไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะแต่เดี๋ยวผมลองเอาชิ้นส่วนที่ขัดแต่ไม่ได้พ่นเคลียร์เงามาเทียบกันเนี่ยครับจะเห็นว่าชิ้นส่วนที่ขัดแล้วก็ไม่ได้พ่นเคลียร์เงาเนี่ยมันมีความคมชัดน้อยกว่าชิ้นส่วนที่เราพ่นเคลียร์เงาข้างในนี่ครับเนาะไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่าก็สรุปเลยแล้วกันเนาะว่าการทำของผมเนี่ยคือผมจะเลือกชิ้นนี้เป็นชิ้นส่วนที่เราพ่นเคลียร์เงาไว้ด้านในของชิ้นใสนะครับคือมันไม่แตกต่างกันหรอกแต่ชิ้นส่วนที่เป็นแบบที่ผมพ่นไว้ด้านนอกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้เราทำงานยากขึ้นยังไงก็คือว่าถ้าเราพ่นทั้งแผงถูกไหมครับถ้าเราพ่นทั้งแผงลงไปบนด้านนอกเนี่ยเวลาเรามาเก็บงานอย่างเช่นเรามาตัดแผงทีหลังมาเก็บเกล็ดมาขัดเนี่ยตัวเคลียร์เงาที่เราพ่นไว้เนี่ยอาจจะเสียหายหรืออาจจะทำให้ชิ้นส่วนนี้เป็นรอยแต่ถามว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ตัดเป็นชิ้นสิ
แล้วเราก็พ่นเคลียร์เงาทีละชิ้นทีละชิ้นด้านนอกเนาะจะได้ไม่ต้องเก็บเกรดเพราะเราเก็บเกรดเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะพอเก็บเสร็จแล้วเราก็พ่นเคลียร์เงาไปผมจะบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะช้าครับคือถ้าเราหยิบทีละชิ้นมาพ่นถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ใช่แอร์บัสเนี่ยมันเป็นเคลียร์กระป๋องเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเปลืองด้วยแล้วก็ช้าด้วยทีละชิ้นเนาะสู้เราพ่นทั้งแผงเลยไม่ได้อันนี้ผมคิดเองเนาะแล้วก็จากประสบการณ์ของผมว่าอย่างนั้นผมก็เลยเลือกว่าในเมื่อผลแตกต่างมันต่างกันไม่มากก็เลยเลือกชิ้นนี้แหละชิ้นที่ขัดข้างนอกพ่นเคลียร์ข้างในผมว่าน่าจะเป็นสูตรสำเร็จของผมละในการต่อกันพลาแบบตัวใสหรือเป็นเคลียร์คัลเลอร์เวอร์ชันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูในกันพลาบ้านๆนะครับยังไงซะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง Ring Bell All ผมด้วยนะครับแล้วทิปต่อไปเราจะได้เจอกันอีกวันนี้ผมหมดเวลาแล้วโตโลคุมัสึสวัสดีครับ